สวัสดีค่ะสิเนหาประการใจตอนที่19นะคะตอนลึกๆในใจพิมพรปล่อยแขนเดนิสแล้วปรีเข้าไปคว้าเสื้อสีแดงเพลิงรัดรูปเว้าหน้าลึกไปเกือบถึงสะดือดวงตาเป็นประกายเลื่อนอ่านป้ายที่ติดอยู่ราคาชุดนี้แพงลิบแต่ในเมื่อเธออยากได้มันก็จะต้องเป็นของเธอเดนิสขาสวยไหมคะดูสิคะเหมาะกับพีชมากเธอทาบเสื้อบนตัวแล้วหันไปหาชายหนุ่มแต่กลับไม่เห็นแม้แต่เงาของเขาเดนิสคุณอยู่ไหนคะพิมพรเบิกตากว้างด้วยความตกใจหันซ้ายหันขวามองหาชายหนุ่มในร้านก็ไม่มีนอกร้านก็ไม่เห็นหญิงสาวเต้นเร่าเรียวปากแดงเม้มแน่นคับแค้นใจที่ถูกทิ้งให้อยู่คนเดียวเขาไม่สนใจใยดีเธอเลยคอยดูนะเดนิสคุณจะต้องคลานมากราบแทบเท้าฉันดวงตาที่โชนไปด้วยเปลวไฟริษยาว่าวับอย่างร้อนแรงน่ากลัวมนสิชาเลี่ยงเดินออกจากร้านเสื้อผ้าหลังจากขยันขยอให้ชมัยพรเข้าไปลงเสื้อผ้าชุดใหม่ที่เธอเลือกให้แล้วถือโอกาสปล่อยให้เพื่อนรักอยู่ตามลำพังกับเจเรมี่ที่อาสาช่วยถือข้าวของให้หญิงสาวอ้างว่าจะไปเข้าห้องน้ำแต่แท้จริงแล้วเธออยากให้ทั้งสองอยู่ด้วยกันต่างหากเพื่อว่าจะมีข่าวดีเกิดขึ้นบนความโชคร้ายของเธอหลายครั้งแล้วที่เธอแอบเห็นสายตาเศร้าหมองของเพื่อนรักเวลาที่มองเจเรมี่และยิ่งเขาเข้ามาดูแลชิดใกล้เธอมากเท่าไหร่เหมือนมนสิชาจะแอบเห็นหยดน้ำใสร่วงหล่นจากดวงตาคู่ดำคลับนั่นเธอมั่นใจว่าชมัยพรมีใจให้เจเรมี่เพียงแต่ตอนนี้เขากำลังทำหน้าที่ปกป้องเธออยู่ตามคำมั่นสัญญาเดินคนเดียวไม่รู้ทางเดี๋ยวก็หลงเข้าป่าไปหรอกมันเรื่องของฉันมนสิชาจำเสียงนั้นได้ติดหูเธอหันไปทำหน้าบึ้งตึงใส่เขาทันทีที่ชายหนุ่มหยุดนิ่งใกล้ตัวเธอฉันกลัวว่าอาสุดที่รักของเธอจะอกแตกตายที่หลานสาวหายไปต่างหากคุณอย่ามาพาดพิงถึงอนุชของฉันนะแล้วฉันก็ไม่มีวันหายไปไหนเด็ดขาดฉันจะอยู่ดูแลคุณย่ากับอนุชมนสิชายื่นหน้าเรียวสวยขณะพูดเธอเน้นเสียงหนักแน่นอย่างไม่เกรงกลัวว่าเขาจะตอบโต้กลับในเมื่อคนอวดดีไม่คิดจะกลัวเขาเดนิสจึงคว้าข้อมือเล็กแล้วดึงอย่างแรงให้เธอเดินตามเข้าไปโดยเร็วคนตัวเล็กดึงมือขัดขืนแต่แรงของบุรุษย่อมมากกว่าจะพาฉันไปไหนอยากมาเที่ยวไม่ใช่หรอแล้วช่วยทำตัวดีๆหน่อยก่อนที่ฉันจะหมดความอดทนรังแกเธอต่อหน้าอาของเธอคำขู่นั่นกระตุกความอยากรู้ของมนสิชามากขึ้นทำไมเขาจะต้องพาดพิงถึงนุชนาถทุกครั้งที่มีปากเสียงเดนิสมักเหน็บแนมอาของเธอทุกๆครั้งที่มีโอกาสหรือแม้แต่เวลาที่รังแกเธอหญิงสาวเริ่มรู้สึกสงสัยความสัมพันธ์ของเดนิสกับนุชนาถทั้งสองอาจจะเคยรู้จักกันมาก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะพูดจาหรือการกระทำเหมือนว่าจะมีนุชนาถเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเสมออย่าเอาเรื่องสกปรกที่คุณทำไปพาดพิงอนุชของฉันนะเสียงใสแหวใส่ขณะที่เธอรู้สึกเจ็บระบมที่ข้อมือชายหนุ่มคงกำลังโมโหเขาถึงได้บีบแรงโอ๊ยฉันเจ็บก็ดีที่หลังจะได้หัดสงบปากสงบคำกับเขาบ้างเดนิสกระตุกยิ้มมุมปากให้เหยื่อสาวของเขามนสิชาพยายามฝืนรั้งไม่เดินตามแต่เขาก็ยังออกแรงกึ่งลากเธอจนสำเร็จระยะที่เขาพาเธอมานั้นไกลพอสมควรกว่าหญิงสาวจะรู้ตัวอีกทีเธอก็มายืนอยู่ที่สะพานข้ามแม่น้ำหญิงสาวมองรอบๆมีเพียงเขากับเธอเท่านั้นที่ยืนอยู่ในบริเวณนี้แม่น้ำสายนี้เธอไม่รู้จักแต่ภาพที่เห็นตรงหน้ามันมีความสวยงามที่ชวนให้หลงไหลสะพานเก่าแก่ที่ผสมผสานศิลปะของฝรั่งเศสในยุคโบราณอย่างลงตัวมองแล้วก็คล้ายกับสะพานโอชองในปารีสหญิงสาวเคยเห็นรูปถ่ายในอินเทอร์เน็ตอยู่หลายครั้งแต่ก็ไม่เคยได้สัมผัสจริงๆสักครั้งพาฉันมาที่นี่ทำไมไม่มีเหตุผลเดนิสปรับเสียงที่ฉุนเฉียวเป็นทุ้มนุ่มแกมอารมณ์ดีเขายักไหล่พร้อม
ตอบอย่างไม่ใส่ใจหรือคุณคิดมนสิชาหันมองแม่น้ำที่กำลังนิ่งสงบสลับกับใบหน้าคมเข้มของเดนนิสเจฟบรูนีผู้เป็นเจ้าของกิจการหลายแห่งในเบอร์เกนดีและยังเป็นเจ้านายที่หญิงสาวไม่อาจคาดเดาความคิดได้อีกนี่คุณหัดคิดอะไรในแง่ดีซะบ้างนะเพียงแค่เห็นแววตาหวาดระแวงเดนนิสก็รู้ทันทีว่าเธอกำลังคิดว่าเขาจะทำอะไรไม่ดีไม่งามฉันยังไม่ได้บอกเลยว่าฉันคิดอะไรทำร้อนตัวไปได้แค่อ้าปากก็เห็นลิ้นไก่แล้วพวกวิตกจริตเขาสะบัดใส่หญิงสาวที่หน้าเหวอตกใจคนตรงหน้าปากคอร้ายกาจเกินนิสัยผู้ชายเดนนิสเท้ามือบนราวสะพานเขาสูดหายใจเข้าปอดหลายครั้งหญิงสาวได้แต่มองตามการกระทำของชายหนุ่มเธอรู้สึกแปลกใจที่เห็นใบหน้าคมเข้มซึ่งมักจะแข็งกระด้างดังคนที่มีความเครียดแค้นสุมสวงนั่นแปรเปลี่ยนเป็นสดใสรอยยิ้มที่ปรากฏอยู่บนหน้าและดูมีความสุขอย่างที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อนมนสิชาอยากจะเก็บภาพในตอนนี้เอาไว้ให้นานเท่านานเขาดูมีเสน่ห์เหมือนพระเอกหนังเกาหลีรอยยิ้มนั้นทำให้หัวใจที่เจ็บปวดของเธอเบิกบานขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์คล้ายกับมีน้ำทิพย์พรมลงมาที่ร่างกายเธอไม่รู้อะไรดลใจให้เธอนึกเช่นนั้นความโกรธเกลียดที่เขารังแกเธอมันหายไปไหนหมดแค่รอยยิ้มของเขาตอนนี้งั้นหรอที่ทำให้เธอใจอ่อนและอยากช่วยเยียวยาบาดแผลอะไรก็ตามที่ฝังอยู่ในใจทั้งที่มันอาจจะเป็นรอยยิ้มลวงโลกก็ได้แผงขนตาขยับขึ้นลงมองใบหน้าคมเข้มจะยืนมองฉันอีกนานไหมหน้าฉันมีอะไรติดอยู่งั้นหรอเดนนิสถามทั้งที่ยังไม่หันมามองหญิงสาวเมื่อรู้สึกตัวว่าทำอย่างที่เขาว่าใบหน้าขาวใสก็แดงระเรื่อทันทีไม่ได้มองคุณซะหน่อยฉันก็แค่มองวิวตรงโน้นมีเรือด้วยสวยดีหญิงสาวแก้ตัวน้ำขุ่นๆโกหกฉันทำได้แต่โกหกใจตัวเองเนี่ยมันไม่มีทางสำเร็จหรอกเรียวปากสวยเมมแน่นหมดทางแก้ตัวก็ได้ฉันแค่สงสัยว่าผีออกจากตัวคุณไปแล้วหรือว่าตอนนี้ผีกำลังเข้ามาสิงตัวคุณอยู่กันแน่เดนนิสเลิกคิ้วสูงใบหน้าเต็มไปด้วยความสงสัยเพี้ยนไปแล้วอย่าพลิกเน่าเฮ้อตกลงฉันมาที่นี่ทำไมถ้าคุณไม่คิดจะจับฉันโยนลงไปในน้ำมนสิชารีบยกมือขึ้นปิดปากตัวเองทันทีที่รู้ว่าเธอหลุดปากเผยสิ่งที่คิดออกไปร่างเล็กลอยหวือมาอยู่ตรงหน้าของเดนนิสเขาจับให้เธอหันหน้ามาทางเขาแผ่นหลังแนบราวสะพานและกดเธอจนเอ็นศีรษะลงต่ำกว่าราวสะพานอย่านะอยากให้ฉันทำแบบนี้ไม่ใช่หรอไม่ใช่ฉันแค่คิดเธอผิดที่คิดดังไปหน่อยตอนนี้เธอเลยต้องรับเคราะห์หวาดกลัวว่าเดนิสจะทำตามนั้นหากแต่เขากลับหัวเราะร่าเริงเล่นเอาใบหน้าซีดวอทำอะไรไม่ถูกไม่เข้าใจว่าเขาคิดจะทำอะไรมือที่ดันร่างบางค่อยๆประคองให้เธอทรงตัวแขนหน้าอกไหล่เล็กมันช่างอบอุ่นและอ่อนโยนไปกันเถอะมนสิชาฝืนตัวไม่เดินตามเขาเพราะที่ผ่านมาการเดินตามหรือโดนลากไปนั้นมันทำให้เธอต้องสูญเสียและโดนย่ำยีทุกครั้งแต่เพียงสายตาคู่วาวระยิบสบกับดวงตาสีเขียวมรกตหญิงสาวก็เดินตามเขาไปอย่างง่ายดายสองหนุ่มสาวเดินจูงมือกันราวกับคู่รักลัดเลาะลงไปใต้สะพานใหญ่ที่สร้างเป็นทางเชื่อมคล้ายอุโมงค์อากาศใต้สะพานชื้นเย็นมีกลิ่นอับๆแต่มนสิชารู้สึกอบอุ่นอย่างบอกไม่ถูกเธอมองมือหนาที่จับมือของเธอเอาไว้แน่นทุกนิ้วสอดประสานเกี่ยวนิ้วของเธออย่างนุ่มนวลหญิงสาวรู้สึกเหมือนว่าเธอกำลังจะล่องลอยตามเขาไปมากกว่าจะเดินพ้นอุโมงค์ไปเป็นเนินเขาเล็กๆที่เงียบสงบทุ่งหญ้าเขียวขจีน้ำค้างบนยอดหญ้าสะท้อนแสงกับแดดทอประกายระยิบเธอกำลังก้าวไปบนเนินดินที่มีดอกหญ้าสีเหลืองส้มดอกเล็กๆและผีเสื้อที่หยอกล้อคลอเคลียเกสรดอกไม้หญิงสาวคลี่ยิ้มเมื่อเห็นว่าบนพื้นหญ้ามีดอกไม้โรยจนทั่วคล้ายกับหิมะปกคลุมกลิ่นหอมอ่อนลอยมาเตะจมูกโด่งเล็กเธอสูดดมพร้อมกับยิ้มกว้างกลิ่นที่เธอเคยได้สัมผัส
แต่นึกไม่ออกว่ามันคือกลิ่นของอะไรมนสิชาหันไปหาเดนิสเธออยากได้คำตอบจากเขาแต่ชายหนุ่มกลับล้มตัวลงนอนสบายอารมณ์ใต้ต้นไม้หญิงสาวย่นจมูกด้วยความหมั่นไส้ที่เขาลากเธอมาดูเขานอนเฮ้ยคุณอยากนอนทำไมไม่กลับไปนอนที่บ้านล่ะหญิงสาวเดินปั้นปึ่งเข้ามาใกล้ชายหนุ่มยกนิ้วชี้ขึ้นแนบที่ปากพร้อมทำปากจูเป็นสัญลักษณ์ว่าอย่าเสียงดังมนสิชาซุดตัวลงนั่งข้างๆคนที่นอนหลับตาพริ้มอย่างสบายอารมณ์พรานสายตาเหลือบมองไปบนต้นไม้เธอต้องอ้าปากค้างเมื่อเห็นว่ามีดอกไม้บานสะพรั่งเต็มต้นไปหมดหญิงสาวสูดกลิ่นหอมอ่อนๆนั้นเข้าไปเพื่อให้แน่ใจว่ามันคือกลิ่นของดอกไม้สีชมพูขาวกลิ่นละมุนยิ่งสูดดมก็ยิ่งนึกถึงแก้มของเด็กน้อยหญิงสาวยิ่งมองก็ยิ่งคุ้นตากลีบที่บอบบางนั้นเหมือนกับหญิงสาวที่อ่อนโยนและนุ่มนวลเชอร์รี่บลอสซัมมนสิจาทำหน้างงเธอทวนชื่อที่เขาบอกในใจไม่เอาไหนเลยจริงๆนะยายเฉิมเอ๊ะก็ฉันไม่รู้จักนี่ถึงจะไม่รู้จักแต่ฉันไม่ได้เฉิมนะเชอร์รี่บลอสซัมเดนิสดีดตัวเองลุกขึ้นมือข้างหนึ่งหยิบอะไรบางอย่างจากพื้นแล้วยื่นให้เธอนี่เขาเรียกเชอร์รี่บลอสซัมเมล็ดสีดำดูไม่เห็นเหมือนเชอร์รี่บลอสซัมเลยสักนิดเฮ้อซากุระรู้จักไหมเขาตอบอย่างหงุดหงิดแต่หญิงสาวยิ้มกว้างเพราะเธอรู้จักต้นซากุระถึงว่าดอกไม้นี้คุ้นตาเธอเหลือเกินแถมกลิ่นก็ยังคุ้นเคยอีกด้วยที่แท้คือดอกซากุระที่คนญี่ปุ่นชอบนำมาทำเครื่องสำอางหรือน้ำหอมเมล็ดนี่มันมีกลิ่นหอมอ่อนๆที่เขาชอบเอามาทำน้ำหอมนั่นแหละบอกซากุระตั้งแต่แรกก็รู้เรื่องไปแล้วที่นี่เขาเรียกเชอร์รี่บลอสซัมหรือเชอร์รี่ป่าสวยไหมน้ำเสียงนุ่มนวลที่เอ่ยถามทำให้มนสิชาเคลิบเคลิ้มไปกับเสน่ห์ของชายหนุ่มเธอพยักหน้าช้าๆและยิ้มให้เขาเมื่อกี้คุณบอกว่าเขาใช้เมล็ดทำน้ำหอมหรอคะฉันหลงคิดว่าเป็นดอกมันเสียอีกดอกก็หอมแต่สกัดน้ำหอมได้น้อยและกลิ่นไม่เท่าเมล็ดมนสิชาตั้งใจฟังมือข้างหนึ่งเอื้อมหยิบเมล็ดที่หล่นอยู่กับพื้นขึ้นมาดูฉันมาที่นี่ทุกครั้งที่ฉันรู้สึกแย่ว้าวุ่นตอนนี้คุณกำลังมนสิชาเว้นวรรคให้เขาเป็นฝ่ายตอบอย่ามารู้ดีหน่อยเลยฉันไม่รู้สึกอะไรทั้งนั้นแค่อยากจะมานั่งเล่นเฉยๆเดนิสสะบัดเสียงใส่ราวกับกำลังปิดบังอะไรเธออยู่เขาหลบสายตาที่ต้องการคำตอบพลางกอบกลีบดอกเชอรี่บลอสซัมแล้วโยนใส่เธอแล้วโยนใส่หญิงสาวเต็มหน้าเอ้ยเล่นอะไรเนี่ยมนสิชาโวยวายทั้งที่ดอกไม้ยังติดอยู่ที่ปากเดนิสหัวเราะร่ามองดูหญิงสาวตีหน้ายักษ์ใส่แล้วยังทำหน้าล้อเลียนเธออีกแกล้งฉันเหรอตายซะเถอะมนสิชาเอาคืนบ้างครั้งนี้เดนิสงับดอกไม้ไปเต็มปากเพราะเขากำลังหัวเราะอยู่ใบหน้าบึ้งตึงเหมือนเด็กกำลังงอแงแต่อีกฝ่ายจึงขบขันจนท้องคัดท้องแข็งฮ่าฮ่าฮ่าคุณหิวเหรอดูสิดอกไม้เต็มปากเลยเดนิสพ่นดอกไม้ออกมาพร้อมกับกระโจนใส่คนตัวเล็กมานี่อย่าตัวแสบว้ายคนตกใจได้แต่อ้าปากค้างร่างหนาคล่อมอยู่บนร่างเล็กเธอยกสองแขนขึ้นกันเอาไว้ด้วยความตกใจแต่ร่างกายก็ล้มลงนอนบนพื้นเพราะแรงที่เขาโถมเข้าใส่ดวงตาคู่หวานมองลึกเข้าไปในดวงตาสีมรกตที่มองเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักเบื่อราวกับกำลังค้นหาความรู้สึกที่เขาพยายามแอบซ่อนทั้งสองโน้มใบหน้าเข้าหากันราวกับมีแรงดึงดูดดวงตาต่างจับจ้องกันและกันกลัวว่าจะพลาดสิ่งพิเศษที่เราคอยอยู่จมูกโด่งเป็นสันคลอเคลียปลายจมูกโด่งเชิดของคนดื้อรั้นหญิงสาวหลับตาพริมรอคอยสิ่งที่จะเกิดขึ้นปากอยากได้รูปแนบประกบผิวแผ่วเบาเขาขบเม้มริมฝีปากบางอย่างนุ่มนวลสลับกับลิ้มรสความหอมจากลิปสติกกลิ่นผลไม้ที่เธอชอบใช้ก่อนจะแทรกความชุ่มชื้นอุ่นๆผ่านเข้าไปในโพรงปากง่ายดายกว่าครั้งอื่นๆที่เธอพยายามขัดขืนเรียวลิ้นร้อนเกาะเกี่ยวดูดกลืนน้ำหวานด้วยความกระหายเสียงแหบพร่า
เสียงครางแหบพร่าหญิงสาวไม่ขัดขืนแถมยังตอบสนองเขาอย่างดีทั้งสองแลกเปลี่ยนความปรารถนาของกันและกันเธอเผลอสอดลิ้นเข้าไปสำรวจโพรงปากของเขาจนชายหนุ่มครางเบาๆเมื่อรับรสหวานที่เย้ายวนใจกลีบปากสีหวานเพเยอยื่นให้เขาขบเม้มอย่างเพลิดเพลินมือที่เอื้อมโอบแผ่นหลังกว้างรูปไล้ก่อนจะเลื่อนมาสอดที่ท้ายทอยรั้งให้ชายหนุ่มแนบชิดเธอมากกว่าเดิมทั้งสองนัวเนียเป็นพลวันอยู่หลายนาทีอยู่ๆเดนิสก็ถอนจูบนั้นออกอย่างน่าเสียดายเราออกมานานแล้วป่านนี้คงมีคนชะเง้อหาแล้วล่ะน้ำเสียงที่ผิดหวังและคนกังวลสร้างความสงสัยให้มนสิชาเธอได้แต่ย่นคิ้วแล้วเดินตามเดนิสกลับไปทางเดิมมนสิชาอดคิดเข้าข้างตนเองไม่ได้ว่าที่ชายหนุ่มเดินเชื่องช้ากว่าครั้งที่เดินมานั้นเป็นเพราะเขาอยากใช้เวลาในตอนนี้อยู่กับเธอให้มากที่สุดแววตาที่สุกสกาวแปรเปลี่ยนไปแล้วมันเจือความเศร้าหมองเอาไว้แต่เขากลบเกลื่อนด้วยรอยยิ้มจางๆมือหนากุมมือหญิงสาวกระชับแน่นเอาไว้ข้างกายเธออยากจะเอ่ยถามเขาให้รู้แน่ชัดไปเลยว่าจะเอาอย่างไรกับชีวิตเธอกันแน่เดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้ายทำให้เธอสับสนวุ่นวายไปหมดแต่ถ้าต่อความยาวกันไปอาจจะทำให้ชายหนุ่มขุ่นเคืองอีกก็ได้หญิงสาวเลือกที่จะรักษารอยยิ้มอันน้อยนิดของเขาไว้ด้วยการเดินตามอย่างว่าง่ายฉันชอบรอยยิ้มของคุณนะเธอเอ่ยแผ่วเบาแต่อีกฝ่ายไม่ตอบอะไรด้านสาวไทยแสนห้าวผิวสีน้ำผึ้งอย่างชมัยพรเมื่อออกจากห้องลองเสื้อผ้าแล้วไม่พบมนสิชาแต่กลับเป็นชายหนุ่มที่เธอพยายามจะหลบเลี่ยงมายืนรออยู่แทนหญิงสาวแทบจะทำอะไรไม่ถูกพยายามกลบเกลื่อนใบหน้าแดงก่ำของตนเองชมัยพรปั้นปึ่งใส่ชายหนุ่มไม่ยอมพูดคุยดีๆเธอเดินหนีเมื่อเขาพยายามจะเข้ามาใกล้และถามโน่นนี่จนชายหนุ่มอดรนทนไม่ไหวผมไม่ได้อยากจะมาเดินตามคุณหรอกนะเชรามี่บ่นหลังจากที่หญิงสาวเดินจำอ้าวนำเขาไปทางโน้นทีทางนี้ทีก็ไม่ต้องมาตามสิจะไปไหนก็ไปอวดดีอย่ามาว่าฉันนะคุณไม่มีสิทธิ์ถ้าผมไม่รับปากพริกหวานว่าจะดูแลคุณป่านนี้ผมไปนั่งดื่มกาแฟสบายใจแล้วโอ้ยเป็นพระคุณอย่างมากค่ะแต่ฉันไม่ต้องการพี่เลี้ยงคอยเดินตามชมัยพรตอบอย่างไม่รักษาน้ำใจเธอเบ้ปากใส่ชายหนุ่มเชอร์มี่พยายามข่มใจให้เย็นเพราะเขารับปากมนสิชาเอาไว้ว่าจะพาเพื่อนคนนี้กลับไปด้วยเธอไม่รู้ทางไม่รู้จักใครจะทิ้งไว้คนเดียวได้อย่างไรแถมภาษาของเธอก็สุดแสนจะเพี้ยนพอๆกับใบหน้าที่บูดบึ้งไม่น่ามองนี่คุณไม่ใช่ทางนั้นความดื้อรั้นของหญิงสาวทำให้เธอไม่ยอมฟังอะไรเลยเดินตรงไปอีกทางชายหนุ่มคัดค้านก็ไม่เป็นผลเฮ้อฉันอยากจะบ้าทำไมจะต้องมาเจอยายคนนี้ด้วยนะอยู่เมืองไทยก็ทำฉันอับอายไม่รู้กี่ครั้งดื้อด้านไม่เป็นผู้หญิงเอาเสียเลยเชอร์มี่บ่นขณะที่เดินตามคนเอาแต่ใจความโกรธและอับอายทำให้โสตประสาทอื้ออึงไม่ได้ยินใครนอกจากเสียงของชายหนุ่มที่โวยวายอยู่ด้านหลังชมัยพรเอาแต่คิดจะเดินหนีไม่อยากอยู่ใกล้เขาเธอไม่ได้สนใจสิ่งรอบข้างเลยถึงจะรู้ว่าบริเวณที่เธอยืนอยู่มีผู้คนมากมายกำลังมุงดูอะไรบางอย่างหญิงสาวคิดว่าอาจจะเป็นร้านค้าแผงลอยเหมือนแถวบ้านจึงไม่ได้สนใจหยุดเดี๋ยวนี้นะคุณมดแดงเสียงที่ตะโกนออกมาจากด้านหลังทำให้เธอชะงักและรู้สึกไม่พอใจที่เขากล้ามาพูดเสียงดังใส่เธออย่ามายุ่งกับฉันหญิงสาวตอบกลับด้วยความหงุดหงิดผมจะไม่ยุ่งถ้าหากว่าคุณไม่ได้กำลังคิดจะเดินเข้าไปดูศพชมัยพรหันมาเผชิญหน้าเธอเท้าเอวเตรียมจะต่อว่าชายหนุ่มที่วุ่นวายกับเธอแต่แล้วจิตใต้สำนึกทำให้เธอต้องทวนคำพูดของเขาจะศพเพื่อความแน่ใจเธอจึงหันกลับไปอีกครั้งฝูงชนเมื่อครู่นี้แท้จริงแล้วคือหน่วยกู้ภัยนักประดาน้ำชุดปฐมพยาบาลที่รอช่วยเหลือกรี๊ดสาวห้าวแผดเสียงร้องด้วยความตกใจก่อนวิ่งไปหาเชอร์มี่หญิงสาวเกาะแขนเขาเอาไว้แน่นมือไม้สั่นเย็นเฉียบคงเพราะเธอตกใจทั้งที่ยังไม่ได้เห็นว่ามีคนบาดเจ็บหรือคนเสียชีวิตหรือเปล่าทั้งสองคนยืนดูเหตุการณ์ที่โอลหม่านริมแม่น้ำมีการแจ้งว่าคนตกน้ำหลังจากนั้นผู้เกี่ยวข้องทั้งหลายก็ระดมกันมาช่วยเหลือ
ขณะนี้ได้นำร่างผู้เคราะห์ร้ายขึ้นมาแล้วคนที่อยู่ใกล้ตะโกนด้วยเสียงตื่นเต้นแต่ชมัยพรก็ฟังไม่เข้าใจเธอยังคงตัวสั่นและไม่กล้ามองร่างที่นอนนิ่งหญิงสาวเหลือบมองเพียงเสี้ยววินาทีแล้วก็ซุกใบหน้าด้านหลังของเชอร์มี่ชายหนุ่มทำปากจู่ล้อเลียนหญิงสาวที่เคยอวดเก่งไม่ฟังเขาตอนนี้เธอเหมือนลูกนกตัวเล็กที่ยังไม่มีขนตัวสันเทาเชอร์มี่เบี่ยงให้ชมัยพรก้าวมายืนอยู่ข้างหน้าแต่แล้วเธอก็หลบกลับไปที่เดิมจนเขาอดหัวเราะไม่ได้นี่คุณเลิกกลัวได้แล้วไม่เอาฉันกลัวผีจะกลัวอะไรนักหนาเขายังไม่ตายอย่ามาหลอกฉันนะไอ้ฝรั่งบ้าเจเรมี่เบ้ปากเมื่อถูกด่าว่าเป็นฝรั่งบ้าเขาอยากจะเหวี่ยงเธอออกไปจากหลังจริงๆจะได้รู้ว่าฝรั่งคนนี้บ้ากว่าที่เธอคิดดูซะเขายังไม่ตายเขาแค่จมน้ำชมัยพรค่อยๆลืมตาขึ้นมองไปยังฝูงชนที่ห้อมล้อมร่างนางบ่งบอกว่าเป็นผู้ชายเขานอนนิ่งไม่ไหวติงความช่วยเหลือกำลังปั๊มหัวใจเพื่อช่วยชีวิตไม่นานร่างนั้นก็ถูกหามขึ้นรถพยาบาลที่จอดรออยู่ชมัยพรเห็นเขาแวบหนึ่งมันช่างคุ้นตาเหลือเกินเธอเดินเข้าไปมองดูใกล้ๆแต่ประตูรถก็ปิดลงสมองหญิงสาวเริ่มประมวลผลเธอเห็นเขาเมื่อตอนที่รถกำลังจอดชายหนุ่มคนนั้นวิ่งหนีการจับกุมเขาคงเป็นขโมยและเดาไม่ยากว่าเขาคงหนีโดยการกระโดดลงไปในน้ำนี่คุณมองพอหรือยังครับไม่กลัวแล้วหรอเจเรมี่หยอกเย้าแต่คนที่กำลังใช้ความคิดเบ้ปากใส่ยังไม่พอใจกว่าชมัยพรจะประติดประต่อเรื่องราวได้จนหมดฝูงชนที่มุงดูกันแน่นก็สลายไปเธอเดินวนอยู่ตรงบริเวณที่เกิดเหตุอย่างใช้ความคิดถึงจะไม่รู้ว่าตัวเองกำลังค้นหาอะไรก็ตามเท้าที่เดินวนเวียนไปมาย่ำกับอะไรบางอย่างเธอมองเห็นว่าสิ่งนั้นเป็นบัตรแข็งๆชมัยพรกำลังจะก้มลงไปหยิบแต่ก็ช้ากว่าเชอร์มี่เขาคว้าบัตรนั้นขึ้นมาดูคนไทยหญิงสาวเลิกคิ้วสู่นี่ไงบัตรของคนไทยชายหนุ่มส่งบัตรนั้นให้กับหญิงสาวเธอกวาดสายตามองจนทั่วแล้วก็ต้องตกตะลึงอ้าปากค้างเพราะชื่อที่ปรากฏบนบัตรนั้นเป็นบุคคลที่หญิงสาวรู้จักถึงจะไม่สนิทชิดเชื้อก็ตามแต่เธอจำชื่อนั้นได้ขึ้นใจรุตกวีพาฉันกลับไปหาพริกหวานหน่อยสิเสียงขุ่นแข็งเปลี่ยนเป็นเรียบนิ่งเธอมองจ้องแต่บัตรที่พบเจอเชอร์มี่ไม่เข้าใจสักนิดว่าหญิงสาวกำลังทำอะไรครบ2 ชั่วโมงตามที่เดนิสบอกแล้วทุกคนมารวมตัวกันเพื่อจะกลับไปที่บรูนี่เฮาส์ย่าอ่อนยังยิ้มกริมระหว่างที่นางนั่งรอสาวๆเดนิสได้จ้างพนักงานสปามานวดเท้าให้นางพอใจมากเพราะรู้สึกสบายและที่สำคัญพนักงานนั่นเป็นคนไทยที่เรียนรู้ตำรานวดและมาประกอบอาชีพที่นี่ชอบหรือคะคุณย่าจ้ะสบายเท้าขึ้นเยอะวันหลังหนูให้มดแดงนวดให้ไหมคะคนสูงวัยรีบสายหน้าไม่เอาแม่คนนั้นมือหนักอย่างกับอะไรแข้งขาย่าได้หักกันพอดีคุณย่าชมัยพรอุทานเมื่อถูกตำหนิจริงๆแล้วมือเธอหนักเพราะทำสวนทำไร่มาตั้งแต่เด็กๆครั้นจะหยิบจับอะไรก็ต้องแบกหามหญิงสาวจึงไม่ชอบความประณีตนุ่มนวลเหมือนกับมนสิชาที่ทำหน้าที่ขายผลไม้มากกว่าจะปลูกรดน้ำปรวนดินจบตอนที่19นะคะขอบคุณที่ติดตามรับฟังกันนะคะเสียงอ่านแอปอาจจะยังติดขัดอยู่ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะขอบคุณที่ติดตามอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ